ใส่เสื้อกับเขาไม่ได้โตขึ้นมายังไม่รู้หรอกจนกว่ามันจะออกลูกค่ะมันไม่เยอะเสาไปเลยน่าอะไรใส่เสื้อกับเขาไม่ได้ไม่เป็นเขาเขาใส่ได้อย่างนี้อย่างเดียวหาหน่อยเบรกเบรกเบรกแป๊บนึงอยู่ไรนูน
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะต้องเป็นกระทะเดียวกันแหละมันต้องสับทุกอันแหละเวลาเขาถ่ายไม่ได้พูด ก็ไฟลง Cô chỉ một